The new Miss Universe is ร่วมเป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์เวทีประกวดระดับโลก Miss Universe 2018 วันที่ 17 ธันวาคม 2018 ณ Impact Arena เมืองทองธานี จำหน่ายบัตรที่ไทยทิกเก็ตเมเจอร์ทุกสาขา และไทยทิกเก็ตเมเจอร์ .com ถ่ายทอดสดทาง PPTV HD ช่อง 36 สร้างสรรค์โดยบริษัท TPN 2018 จำกัด
สวัสดีแขกผู้มีเกียรติท่านผู้ชมทุกท่านนะครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ความยิ่งใหญ่ตระการตาของการประกวด Miss Universe 2018 ในรอบการประกวดชุดประจำชาติณศูนย์ประชุมและแสดงสินค้านานาชาตินงนุชพัทยาครับจัดโดยบริษัท TPN 2018 จำกัดผู้ได้รับสิทธิ์ในการจัดการประกวด Miss Universe 2018 อย่างเป็นทางการและในค่ำคืนนี้ผม PK ครับสวัสดีฉันหนิงสไรฉัตรค่ะเราสองคนรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการนะคะ Great evening, ladies and gentlemen. Welcome to the 2018 Miss Universe National Costume Show at Nong Nut International Convention and Exhibition Center, organized by TPN 2018 Company Limited. My name is PK and my co-host, the achingly beautiful Ning Saraichhat. Thank you very much ในค่ำคืนนี้นะคะทุกท่านจะได้รับชมแล้วก็ได้พบกับสาวงามจาก 93 ประเทศทั่วโลกที่มาพร้อมกับความงดงามในเครื่องแต่งกายที่บ่งบอกถึงเอกลักษณ์นะคะ Tonight we are very pleased to welcome all of you to this beautiful night with beautiful and fancy national costumes from 93 countries around the world. ปรบมือเป็นกำลังใจให้กับสาวงามจากทุกประเทศครับและสำหรับการแสดงที่ทุกท่านได้ชมไปเมื่อสักครู่นี้นะครับยิ่งใหญ่สวยงามอลังการมากนะครับเป็นการแสดงชุด The Golden Culture of สยามซึ่งเป็นการแสดงจากสวนนงนุชพัทยาครับเป็นการแสดงถึงวัฒนธรรมไทยอันดีงามผ่านการแสดงนาฏศิลป์ไทยเพื่อต้อนรับเหล่าสาวงามและผู้ชมจากทั่วโลกที่กำลังรับชมการถ่ายทอดสดนะครับ Miss Universe 2018 National Costume ของเรานั่นเองครับ The welcome show that you just seen is the golden culture of Siam by Nong Nut Garden Pattaya that symbolizes the energy and the elegant Thai culture to welcome all of the beautiful contestants and the audiences from around the world as well. เอาละครับและตอนนี้ถึงเวลาสำคัญแล้วเลยครับที่เราจะได้พบกับสาวงามในชุดประจำชาติกันแล้วใครพร้อมส่งเสียง And now ladies and gentlemen it's time to meet all beautiful contestants Miss Universe 2018 National Costume Presentation And we'll begin with Albania. This national costume prominently features the colors of the Albanian flag, red and black. The eco-themed costume includes a red tail and black boots and was designed by the contestant herself. Wow สาวงามจากประเทศอัลเบเนียค่ะมาในชุดสีแดงกระดำซึ่งเป็นสีของธงชาติประเทศอัลเบเนียมิสอัลเบเนียเป็นผู้ออกแบบชุดประจำชาติชุดนี้ด้วยตัวเองค่ะ Angola This costume represents the Virgin Princess of Lunda The Angolan province known for its diamonds The white dots on her skin represent her purity Traditionally the princess does a cultural dance during presentations to her community Miss Angola ครับสวมใส่เครื่องแต่งกายที่ได้รับแรงบันดาลใจจากเจ้าหญิงแห่งเมืองลุนดาจุดสีขาวที่วาดอยู่บนผิวของเธอนั้นนะครับสื่อถึงความบริสุทธิ์ครับ Argentina You are sure to be inspired by this national flower known as sable It features a velvety layer with encrusted crystals and a beautiful silver center The same color as the boots that accompany the costume. ชุดของสาวงามจากประเทศอาร์เจนตินานั้นได้รับแรงบันดาลใจมาจากดอกไม้ประจำชาติคือดอกเซโบค่ะชุดนี้ตัดเย็บด้วยผ้ากำมะหยี่ตกแต่งประดับด้วยคริสตัลแล้วก็ยังมีรองเท้าที่เข้าชุดกันอีกด้วยนะคะ Armenia This national costume is called Taraz and is the official dress of the Armenian capital city Yerevan The fabric is an off-white silky satin with light netting and it is embroidered by the Tree of Life emblem ชุดประจำชาติของผู้ประกวดจากประเทศอาร์เมเนียนะครับชุดนี้มีชื่อว่า Taraz ซึ่งเป็นชุดพื้นเมืองของเมืองเยเรวันครับเมืองหลวงของประเทศตัวชุดตัดเย็บด้วยผ้าซาตินสีขาวมีการปักด้วยสัญลักษณ์ Tree of Life Aruba
This carnival costume represents the greatest cultural event on the island of Aruba. It's a tribute to all carnivalistas who work hard during the year to put on creative display of art, culture, feathers, and jewels. มิส Aruba มาในชุดคาร์นิวัลที่แสดงถึงงานทางวัฒนธรรมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดบนเกาะ Aruba เป็นเครื่องบรรณาการให้กับคาร์นิวัลิสต้าทุกคนที่ทำงานหนักตลอดทั้งปีค่ะชุดนี้ยังแสดงถึงความงดงามของศิลปะหัตถกรรมขนนกและอัญมณีค่ะ Australia This costume was inspired by the unique native flora that adorns with Australian landscape. The delicate flowers that embellish the headpiece and detail the dress reflect the iconic Australian national flower, the golden wattle. สาวงามจากประเทศออสเตรเลียครับมาในชุดที่ได้รับแรงบันดาลใจจากดอกไม้พื้นบ้านที่บานสะพรั่งไปทั่วทั้งภูมิประเทศของออสเตรเลียครับดอกไม้อันประณีตที่ตกแต่งอยู่บนเครื่องประดับศีรษะและบนชุดที่เธอสวมใส่นั้นคือดอกไม้ประจำชาติของออสเตรเลียที่มีชื่อว่า The Golden Wattle Bahamas! This costume depicts one of the pineapples from the Bahamian island of Eleuthera. From the spiky green crown to the ripe yellow skin, this contestant really brings a pineapple to life. ชุดประจำชาติของสาวงามจากบาฮามาแสดงถึงความอุดมสมบูรณ์ของเกาะอัลเจรานะคะในประเทศบาฮามาที่มีชื่อเสียงในการปลูกสับปะรดและด้วยความน่ารักของมิสบาฮามายิ่งทำให้ชุดนี้ดูมีชีวิตชีวามากๆเลยนะคะ Barbados! This costume represents the remarkable flying fish. The color scheme of cobalt, turquoise, and silver tones with crystal highlights show the gorgeous colors of the famous fish that can be found jumping out of warm ocean waters. Miss Barbados นะครับปรากฏตัวในชุดประจำชาติสีน้ำเงินโคบอลต์สีฟ้าเทอร์ควอยส์และสีเงินครับตกแต่งด้วยคริสตัลชุดประจำชาติของเธอได้รับแรงบันดาลใจจากสีของปลานกกระจอกของประเทศบาร์เบโดสซึ่งมีความมหัศจรรย์ที่สามารถลอยตัวกลางอากาศเหนือท้องทะเลราวกับบินได้ Belgium This designer dress is made from several tissues and over 30 meters of feathers. It features the three Belgian colors, yellow, red, and black. Nearly 2 pounds of crystals give it plenty sparkle. ชุดของมิสเบลเยียมค่ะทำจากขนนกกว่า 30 เมตรและตกแต่งด้วยคริสตัลเกือบ 2 ปอนด์นะคะสีเหลืองสีแดงสีดำในชุดของเธอนั้นคือสีประจำชาติของเบลเยียมค่ะ Please welcome Belis! Belis' costume depicts the famous carved jade head of the Mayan sun god, Kinish Ahau. This national costume was chosen by the people of Belis after they were given 3 options on social media. ชุดประจำชาติของสาวงามจากประเทศเบลีสนะครับแสดงให้เห็นถึงความวิจิตรของหยกแกะสลักที่เป็นเครื่องประดับศีรษะที่โด่งดังของพระเจ้าคินิชอาฮาวของชาวมายันครับชุดนี้ได้ชนะการโหวตทางโซเชียลมีเดียจากเบลีสให้เป็นชุดประจำชาติของเบลีสในการประกวด Miss Universe 2018 ครับ Bolivia This costume was inspired by the salt crystallization of Uyuni, a unique mystical tourism destination and the largest salt flat in the world. The crystals on the headdress represent crystallization of the salt. สาวงามจากประเทศโบลิเวียมาในชุดที่ได้รับแรงบันดาลใจจากความระยิบระยับของการตกผลึกของเกลือค่ะสะท้อนถึงความสวยงามของยูนิอันเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญของประเทศแล้วก็ยังเป็นนาเกลือที่ใหญ่ที่สุดในโลกค่ะ Brazil! Meet the sun goddess who transformed herself into a beautiful bird to represent a need for environmental protection. This costume is made with thousands of yellow feathers and took a team of Amazonian artists from 3 months to make. สาวงามจากประเทศบราซิลนะครับมาในชุดเทพีแห่งสุริยันผู้กลายร่างเป็นนกเพื่อเป็นกระบอกเสียงในการรณรงค์เรื่องการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมครับชุดของเธอทำมาจากขนนกนับพันและใช้เวลาในการรังสรรค์ชุดนี้นานกว่า3 เดือน
British Virgin Islands. The costume reflects the magic of the British Virgin Island lifestyle, pristine turquoise waters, balmy temperatures, and unforgettable food. The resilience of the people through pride and destiny is displayed through photos outlined on the bottom of the costume. ชุดประจำชาติของประเทศ British Virgin Islands แสดงถึงความมหัศจรรย์ของวิถีชีวิตของชาว British Virgin Islands ได้เป็นอย่างดี ทั้งน้ำทะเลสีเขียว อาหารและความภาคภูมิใจของชาว British Virgin Islands ร่วมอยู่ในชุดนี้ชุดเดียวค่ะ Bulgaria. This costume represents the Trajan, a group of Indo-European tribes inhabiting a large area in Eastern and Southeastern Europe. The history of this colorful costume goes back to 6000 BC. ชุดประจำชาติของมิส บัลแกเรียนะครับได้รับแรงบันดาลใจจากชุดของชนเผ่าทราเซียนกลุ่มชนเผ่าอินโดยูโรเปียนครับที่อาศัยอยู่ในยุโรปตะวันออกและยุโรปตะวันออกเฉียงใต้ในสมัย 6,000 ปีก่อนคริสตกาลครับ Cambodia. It took more than 60 days to produce this masterpiece named the Kingdom of Wonder. The backdrop of the country map features Cambodia's most famous icon, Angkor Wat, accompanied by some of its wall carvings representing nationality, kings, and civilization. ชุดประจำชาติของสาวงามจากกัมพูชาชุดนี้มีชื่อว่า The Kingdom of Wonder ชุดของเธอใช้เวลาในการรังสรรค์มากกว่า 60 วันนะคะบนแผนที่ประเทศนั้นมีภาพสถานที่ท่องเที่ยวอันโด่งดังของประเทศคือนครวัดค่ะชุดของเธอยังแสดงถึงอัตลักษณ์ที่สำคัญของกัมพูชาอย่างพระมหากษัตริย์และอารยธรรมของประเทศค่ะCanada. This costume is called the Queen of the Maple Leaf and was inspired by Canada's most famous symbol, the maple leaf that had been adopted as an emblem by the 1700s by French Canadians along the St. Lawrence River. ชุดประจำชาติของมิสแคนาดาชุดนี้มีชื่อว่าราชินีแห่งใบเมเปิลครับซึ่งถือเป็นสัญลักษณ์ประจำชาติของแคนาดาที่โด่งดังใบเมเปิลได้ถูกนำมาใช้เป็นสัญลักษณ์ของประเทศตั้งแต่ปีคริสตศักราช 1700 โดยชาวแคนาดาเชื้อสายฝรั่งเศสที่อาศัยอยู่ตามแนวแม่น้ำเซนต์ลอเรนซ์ครับ Cayman Islands. This costume pays homage to many of Cayman Islands' national symbols, as well as the natural beauty the islands are known for. The stunning skin tone bodysuit is adorned with crystals capturing the glint of the sun, of the Caribbean Sea, and 3 stars representing the 3 islands that make up the country. ชุดประจำชาติของ Cayman Island เป็นการแสดงความเคารพต่อสัญลักษณ์ของประเทศรวมถึงความสวยงามของธรรมชาตินะคะชุดบอดี้สูทตกแต่งด้วยคริสตัลสื่อถึงความงามของแสงแดดยามตะวันลับขอบฟ้าที่ทะเลแคริบเบียนและดวงดาว3 ดวงสื่อถึงหมู่เกาะทั้ง3 เกาะที่รวมกันเป็นประเทศ Cayman Island ค่ะ Chile. This costume represents the Selknam or Onas, an American Indian tribe that used to live in the north and center of the island Tierra del Fuego. They were originally nomadic land hunters and gatherers. ชุดประจำชาติของสาวงามจากชิลีนะครับได้รับแรงบันดาลใจมาจากชาวเซลฟ์นัมหรือโอนาสครับซึ่งเป็นชนเผ่าอินเดียนอเมริกันที่เคยอาศัยอยู่ในภาคเหนือและศูนย์กลางของเกาะเทียร่าเดลฟูเอโกครับ China. This national costume is inspired by 2 significant Chinese dramas, the Northern Peking Opera and the Southern Sichuan Opera. Both are significant representatives of the female character in the Chinese drama industry, reflecting emotional and artistic qualities.
ชุดประจำชาติของสาวงามจากประเทศจีนค่ะได้รับแรงบันดาลใจมาจากอุปกรณ์จีนที่โด่งดัง2 เรื่องนะคะนั่นก็คือ Peking Opera และ Sichuan Opera เป็นสัญลักษณ์สะท้อนภาพของผู้หญิงจีนในอุตสาหกรรมการละครของประเทศได้เป็นอย่างดีค่ะ Colombia! This national costume was handmade by indigenous people and represents the orchidea, Colombia's national flower. Now, if you look closely, the costume is complemented with real orchidea in the contestants' hair. สาวงามจากประเทศโคลอมเบียครับมาในชุดประจำชาติที่ทำด้วยมือ โดยชาวพื้นเมืองของโคลอมเบียแสดงถึงดอกไม้ประจำชาตินั่นก็คือดอกโอเคเดียนั่นเองครับและหากทุกท่านมองดูที่ผมของสาวงามท่านนี้ จะพบว่ามีดอกโอเคเดียของจริงประดับอยู่ด้วย และทั้งหมดนี้ค่ะคือสาวงาม 20 คนแรกกับชุดประจำชาติของเธอค่ะ ขอเสียงหน่อยนะคะ และช่วงนี้เราจะพักกันสักครู่ค่ะ ช่วงหน้าเราจะพบกับสาวงามอีกกว่า 70 ประเทศที่เหลืออดใจเพียงครู่เดียวนะคะ ในโอกาสนี้ต้องขอขอบพระคุณผู้การสนับสนุนงานของเราด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสวนนงนุชพัทยาครับ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย บริษัทการบินไทยจำกัดมหาชน บริษัทวุฒิศักดิ์คลินิกอินเตอร์กรุ๊ปจำกัด บริษัท CPO จำกัดมหาชนครับ บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน PPTV การกีฬาแห่งประเทศไทย โรงแรมดุสิตธานี Terminal 21 พัทยา เครื่องดื่มรังนกแท้ Juiceness Air Asia พัทยา เครื่องปรับอากาศ Carrier SF เครือโรงพยาบาลพญาไทและเครือโรงพยาบาลเปาโลค่ะ ทุกท่านครับปรบมือดังให้กับสาวงามของเราเซตแรกไปก่อนเลยนะครับ That was your first 20 contestants in a beautiful national costumes. We'll take a little break and we'll be right back. Stay tuned. And we are back.
ขอต้อนรับแขกผู้มีทุกท่านนะครับกลับเข้าสู่การถ่ายทอดการประกวด Miss Universe 2018 ในรอบชุดประจำชาติกันอีกครั้งนะครับซึ่งในกลุ่มที่ 2 นี้นะครับท่านจะได้พบกับ 24 สาวงามในชุดประจำชาติของพวกเธอด้วย Ladies and gentlemen, welcome back to 2018 Miss Universe National Costume Presentation. In this group, we will meet another 24 girls in their beautiful national costumes. So if you're ready, please welcome with a big sound of applause. Costa Rica. This costume depicts the blue morpher butterfly, a species native to Costa Rica. It represents all women, no matter their age, race, or nationality. The hope is that one day the world will see all people as beautiful and free as butterflies. สาวงามจากประเทศคอสตาริกาครับมาในชุดผีเสื้อพื้นเมืองของคอสตาริกาที่มีชื่อว่า Blue Morpho ชุดนี้นะครับเป็นตัวแทนของผู้หญิงทุกคนไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่หรือเชื้อชาติใดก็ตามเธอเชื่อว่าผู้หญิงทุกคนล้วนสวยงามและควรได้รับอิสรภาพเช่นเช่นผีเสื้อที่กำลังโบยบินอยู่ตัวนี้แหละครับ Croatia This costume is inspired by the beautiful Croatian countryside. The green color of the costume and its ruffles represent Croatia's green valleys and hills, while manually embroidered golden details symbolize golden wheat fields. สาวงามจากโครเอเชียมาในชุดที่ได้รับแรงบันดาลใจจากชนบทอันงดงามของโครเอเชียสีเขียวและระบายของชุดสื่อถึงภูเขาสีทองของลูกปัดที่ปักอยู่บนชุดสื่อถึงทุ่งข้าวสาลีที่เหลืองอร่ามไปทั่วโครเอเชียค่ะ Curacao. This costume stands for Women Empowerment and is called Triumph of Sablica. Sablica was a free woman who educated slaves in Curacao. She was a fearless educator, much like Miss Sierra was a future teacher. ชุดประจำชาติของ Miss Curacao ครับมีชื่อว่า Triumph of Sablica แสดงถึงพลังในการเปลี่ยนแปลงโลกของผู้หญิงผ่าน Sablica หญิงสาวที่อุทิศตนเพื่อให้การศึกษาแก่ทาสในเคราซาวยังไม่เกรงกลัวต่ออุปสรรคใดๆเช่นเดียวกับมิสเคราซาวคนนี้ที่ต้องการเป็นครูในอนาคตครับ Czech Republic This national costume represents the color of the Czech Republic's flag. This contestant is proud to walk the runway dressed in white, red, and blue.สาวงามจากประเทศเช็กรีพับลิกมาในชุดประจำชาติที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากสีธงชาติของประเทศของเธอนั่นก็คือสีขาวสีแดงและสีน้ำเงินนะคะเธอมีความภาคภูมิใจยิ่งที่ได้สวมใส่ชุดนี้อวดโฉมต่อสายตาผู้ชมทั่วโลกค่ะ Denmark This costume represents the famous fairy tale from The Snow Queen, written by the great Danish author Hans Christian Andersen. The icy white costume is covered with hand-picked pearls, crystals, lace, sparkling snowflakes, glittering icicles, and icy patterns. ชุดประจำชาติของประเทศเดนมาร์กครับได้รับแรงบันดาลใจมาจากเทพนิยายที่มีชื่อเสียงเรื่อง The Snow Queen ที่ประพันธ์โดยศิลปินชาวเดนมาร์ก Hans Christian Andersenชุดประจำชาติของเธอดูงดงามระยิบระยับด้วยไข่มุกคริสตัลและผ้าลูกไม้ครับสะท้อนถึงความสวยงามของเจ้าหญิงหิมะในเทพนิยาย Dominican Republic The carried turtle is a unique species that inhabits the Atlantic, Pacific, and Indian Oceans. It is differentiated by its oars or driving fins, which make it a great swimmer in open water, where it enjoys its freedom.
ชุดประจำชาติของผู้เข้าประกวดจากสาธารณรัฐโดมินิกันได้รับแรงบันดาลใจมาจากเต่าแครี่ที่สามารถพบได้ในมหาสมุทรแอตแลนติกมหาสมุทรแปซิฟิกและมหาสมุทรอินเดียนะคะด้วยความพิเศษของครีบที่ตกแต่งจากเต่าสายพันธุ์อื่นๆทำให้เต่าแครี่ถือเป็นนักว่ายน้ำที่ยิ่งใหญ่แห่งมหาสมุทรค่ะเอกวาดอร์ Because Ecuador is located in the Equinas, it is a privileged land. This costume is inspired by the Amazon region. It pays homage to the thick jungle, rivers, and waterfalls, but above all, the beautiful plumage. ชุดประจำชาติของสาวงามจากประเทศเอกวาดอร์ครับได้รับแรงบันดาลใจจากภูมิภาคอเมซอนชุดของเธอสะท้อนถึงความเคารพที่ชาวเอกวาดอร์มีต่อป่าอันสมบูรณ์ครับแม่น้ำและน้ำตกที่งดงามในประเทศของเธอEgypt. This gold and blue dress highlights the powerful role of the female Egyptian pharaohs. It symbolizes the strength of the queens while highlighting their modernized aesthetic in the fashion world. มิสอียิปต์มาในชุดสีทองและสีฟ้าที่เน้นย้ำถึงบทบาทอันทรงพลังของฟาโรห์หญิงของอียิปต์นะคะชุดนี้นอกจากแสดงถึงความแข็งแกร่งของราชินีอียิปต์แล้วยังแสดงถึงความสวยงามทันสมัยในโลกของแฟชั่นค่ะ El Salvador This costume is inspired by the festival of Panchimalco It is a pre-Columbian festival with more than 500 years of history. Masks and magics are often used in the dances at these festivals. ชุดประจำชาติของสาวงามจากเอลซัลวาดอร์ครับได้รับแรงบันดาลใจมาจากเทศกาลแพนซิมาโกซึ่งเกิดขึ้นก่อนเทศกาลของชาวโคลัมเบียกว่า 500 ปีครับโดยผู้เข้าร่วมงานเทศกาลจะสวมหน้ากากที่สวยงามและถือมีดพระเต้นรำกันอย่างสนุกสนานในเทศกาลนี้ครับFinland. This costume represents Finnish nature and women's rights. The dress lining filters harmful ultraviolet rays, and the snow on the dress was made by hand and attached to white Finnish deer leather. The headgear is in the shape of a crown. สาวงามจากประเทศฟินแลนด์มาในชุดที่สะท้อนถึงความงามทางธรรมชาติและสิทธิสตรีของฟินแลนด์ค่ะเกรดหิมะบนชุดของเธอนั้นทำขึ้นด้วยมือผสมผสานกับหนังกวางฟินแลนด์และยังมีเครื่องประดับศีรษะที่เป็นมงกุฎอีกด้วยนะคะ France This red, white, and blue costume represents the colors of the French flag. It also a shout out to her home island of Corsica because it's a swimsuit and not a dress. The earrings are in the shape of the World Cup trophy, a nod to both the national sport and international audience. สาวงามจากประเทศฝรั่งเศสนะครับมาในชุดประจำชาติสีแดงขาวและน้ำเงินซึ่งเป็นสีของธงชาติฝรั่งเศสครับชุดว่ายน้ำที่เธอสวมใส่นี่สะท้อนถึงเกาะคอร์ซิกาซึ่งเป็นเมืองเกิดของเธออีกด้วยต่างหูที่เธอใส่เป็นรูปถ้วยรางวัล World Cup เพื่อสื่อถึงชัยชนะในการแข่งขันของประเทศฝรั่งเศสในการแข่งขัน World Cup 2018 ครับ Georgia Georgia is wearing a long silk dress. It is decorated with old Georgian silver ornaments and various colored stones. Years ago, these dresses were worn by Georgian women who were attending high society events, the white color representing the purity of women. สาวงามจากประเทศจอร์เจียมาพร้อมกับชุดเดรสยาวประดับด้วยเครื่องประดับเงินโบราณและหินอัญมณีหลากสีอีกทั้งชุดเหล่านี้ยังเป็นชุดที่ถูกใส่ในการเข้าสังคมชั้นสูงสีขาวนั้นยังสื่อถึงความบริสุทธิ์ของผู้หญิงอีกด้วยค่ะ Germany Everyone living in Germany benefits from the rights of the political system because it's a democratic republic. This dress represents the country's freedom. The dove of peace serves as inspiration for the back featuring 80 ostrich feathers.
ชุดประจำชาติของเยอรมนีครับชุดนี้มีชื่อว่า Dog of Peace หรือว่านกพิราบแห่งสันติภาพด้านหลังของชุดประดับด้วยขนนกกระจอกเทศกว่า 80 ตัวครับชุดนี้ประจำชาติของเธอสื่อถึงอิสรภาพของประชาชนชาวเยอรมันทุกคนที่ล้วนได้รับประโยชน์จากการปกครองในระบอบสาธารณรัฐประชาธิปไตยนั่นเองครับGhana A true queen is a warrior for her people and this national costume depicts Ghana's strength and power. It highlights her connection with the sun and earth with earth-tone fabrics and sun-like headpiece made from gold. นักสู้คือราชินีที่แท้จริงสำหรับชาวกานาและชุดประจำชาติของกานาแสดงเห็นถึงความแข็งแกร่งและพลังของผู้หญิงโดดเด่นด้วยการผสมผสานความสัมพันธ์ระหว่างโลกและดวงอาทิตย์ด้วยผ้าสีเอิร์ธโทนและเครื่องประดับที่ทำมาจากทองบนศีรษะที่ส่องประกายสวยงามราวกับดวงอาทิตย์ค่ะ Great Britain This costume is a tribute to the suffragettes, a group of women in the UK who form a sisterhood in the fight for women's right to vote. Women in the UK won the right to vote in 1918, so this year marks the 100th anniversary. ชุดประจำชาติของ Great Britain นะครับเป็นการเฉลิมฉลองให้กับ100 ปีแห่งชัยชนะของกระบวนการสตรี Suffragette ครับกลุ่มสมาชิกหลายพันคนของกระบวนการเรียกร้องสิทธิเลือกตั้งของสตรีจนประสบความสำเร็จในการเรียกร้องสิทธิเลือกตั้งจนมีการออกกฎหมายรับรองสิทธิดังกล่าวครั้งแรกในปี 1918 และปีนี้ก็ครบรอบ 100 ปีแห่งชัยชนะครับ Greece This costume is a copy of what was worn by Queen Amelia from the Kingdom of Greece. The traditional outfit is made silk skirt with gold embroidered, floral patterns complemented with a velvet vest and felt hat. ชุดประจำชาติของประเทศกรีซชุดนี้เป็นชุดที่เรียนแบบมาจากชุดของราชินีอมาเลียนะคะแห่งอาณาจักรกรีซชุดตามแบบฉบับดั้งเดิมประกอบไปด้วยกระโปรงที่ทำมาจากผ้าไหมถูกปักเป็นลวดลายดอกไม้สีทองสวมคู่กับเสื้อกั๊กกำมะหยี่และหมวกสักหลาดค่ะ Please welcome Guam This costume was inspired by the national flower of the island, the bougainvillea. These bright purple, pink, magenta, and yellow flowers with thorns grow everywhere on Guam, and many residents plant them next to their homes. สาวงามจากประเทศกวมครับมาในชุดที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากดอกไม้ประจำชาติของประเทศนั่นก็คือดอกเฟื่องฟ้าดอกไม้สีม่วงสีชมพูสีแดงหรือสีเหลืองนี้เติบโตได้ทุกที่ในประเทศกวมครับและเป็นดอกไม้ที่นิยมปลูกคู่บ้านในประเทศกวมอีกด้วยครับ Guatemala This costume represents the splendor of the architecture and the signs of the great Mayan civilization. Behold the cyclic movements of the moon that gave us the Mayan calendar and the purity of the Mayan princesses. ชุดประจำชาติของสาวงามจากกัวเตมาลาแสดงให้เห็นถึงความงดงามของสถาปัตยกรรมและวิทยาศาสตร์ของชาวมายันที่เฝ้าดูการเคลื่อนไหวตามวัฏจักรของดวงจันทร์ที่ทำให้เกิดปฏิทินและยังแสดงถึงความบริสุทธิ์ของเจ้าหญิงชาวมายันอีกด้วยค่ะ Haiti This costume represents the beautiful weather and peeping hot sun that you'll experience when in Haiti. It also shows the creativity of the Haitians that's on display during Carnival. ชุดประจำชาติของสาวงามจากเฮตินะครับแสดงถึงสภาพอากาศที่สดชื่นและแสงแดดอุ่นๆที่คุณจะได้รับเมื่อมาเที่ยวประเทศเฮตินอกจากนี้ชุดนี้ยังแสดงให้เห็นถึงความคิดสร้างสรรค์ของชาวเฮติที่ปรากฏอยู่ในงานเทศกาลคาร์นิวัลครับ Honduras This national costume is called Golden Filigree and it's a tribute to this contestant's hometown of Santa Barbara. The blue color represents the country's deep blue ocean.
ชุดประจำชาติของสาวงามจากฮอนดูรัสมีชื่อว่า Golden Filigree ชุดนี้สื่อถึงเมืองซันตาบาบารานะคะเป็นบ้านเกิดของ Miss Honduras สีน้ำเงินของชุดที่เธอสวมใส่อยู่นั้น คือสีประจำประเทศฮอนดูรัสหมายถึงมหาสมุทรค่ะ Hungary. This costume was made by a famous Hungarian designer. The dress utilizes the finest traditional Hungarian embroidery techniques that have been passed down since the Middle Ages. ชุดประจำชาติของ Miss Hungary นะครับออกแบบโดยดีไซเนอร์ชาวฮังการีผู้มีชื่อเสียง ชุดนี้ใช้เทคนิคการตัดเย็บอย่างดีครับตามแบบเฉพาะของชาวฮังการีที่ได้รับการสืบทอดกันมาตั้งแต่สมัยยุคกลาง Iceland. The lupina is a quick-growing wildflower, often purple in color. In June, you'll find these beautiful flowers growing along the roads in Reykjavik and throughout the Icelandic countryside. ชุดประจำชาติของไอร์แลนด์นะคะไอซ์แลนด์ได้รับรางวัลแรงบันดาลใจจากดอกลูทีน่านะคะเป็นดอกไม้ป่าที่เติบโตอย่างรวดเร็วในเดือนมิถุนายนคุณจะได้พบกับดอกไม้ที่สวยงามเหล่านี้เติบโตไปตามถนนเรคาวิกและทั่วทั้งชนบทของประเทศไอซ์แลนด์ India. This Indian warrior princess celebrates the diversity of women's style and their unique personalities, as well as the empowerment of women. Angel silver metal work really brings the whole look home. This costume weighs 105 pounds. ว้าวสาวงามจากอินเดียนะครับมาในชุดเจ้าหญิงนักรบชาวอินเดียที่ต่อสู้เพื่อความหลากหลายของสตรีชุดของเธอแสดงถึงพลังของผู้หญิงที่ลุกขึ้นยืนหยัดเพื่อสิทธิของตัวเองชุดนี้มีน้ำหนักถึง50 กิโลกรัมครับ You must be very, very strong as well. ต้องแข็งแรงมากๆเลยนะคะ Indonesia. Behold the bird of paradise with beauty and exotic colors. The bird hypnotizes us with its graceful movement and elongated wings and tail. The maroon yellow and white colors are equally mesmerizing. สาวงามจากอินโดนีเซียมาในชุดที่มีชื่อว่านกแห่งสวงสวรรค์ด้วยความสวยงามและสีแปลกใหม่ค่ะทำให้นกเหล่านี้สะกดเราด้วยการเคลื่อนไหวที่สง่างามสีน้ำตาลแดงเหลืองและสีขาวของชุดช่วยเพิ่มเสน่ห์ให้ชุดนี้ดูน่าหลงไหลค่ะ Ireland's clover is recognized internationally as a symbol of luck and good fortune. This costume LED wings light the way, spreading love and equality for all. ต้นคลอเวอร์ของประเทศไอร์แลนด์นะครับคือสัญลักษณ์ของความโชคดีและความมั่งคั่งปีกในชุดประจำชาติของเธอนั้นจะช่วยพัดความรักและความเท่าเทียมกันให้แผ่กระจายออกไปทั่วโลกครับ ขอเสียงปรบมือดังๆอีกสักครั้งให้กับสาวงามกลุ่มที่2กับชุดประจำชาติของเธอนะคะ เดี๋ยวเราจะพักกันสักครู่ค่ะและช่วงหน้า เราจะพบกับสาวงามที่เหลือค่ะ ขอขอบคุณสวนนงนุชพัทยา การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย บริษัทการวิทัยจำกัดมหาชน บริษัทบริษัทคลินิกอินเตอร์กรุ๊ปจำกัดครับ บริษัท CPO จำกัดมหาชน บริษัทไทยเบเวอร์เรจจำกัดมหาชนครับ PPTV การกีฬาแห่งประเทศไทย โรงแรมดุสิตธานี Terminal 21 พัทยาครับ เครื่องดื่มรังนกแท้ Juiceness Air Asia พัสยา เครื่องปรับอากาศ Carrier SF เครือโรงพยาบาลพญาไทและเครือโรงพยาบาลเปาโลครับ
Now, ladies and gentlemen, that was our second group of contestants in her beautiful national costumes. We're gonna take a little break, and coming up next, the third group of beautiful ladies are waiting around the corner. So stay tuned.
เสียงปรบมือดังๆนะครับให้กับการแสดงชุด The Beautiful Thailand จากสวนนงนุชพัทยานะครับแสดงถึงความงดงามของวัฒนธรรมไทยทั้ง 4 ภาคที่ล้วนมีเอกลักษณ์และเสน่ห์น่าหลงไหลเฉพาะตัวครับ Ladies and gentlemen, the performance you just seen is called The Beautiful Thailand from Nong Nut Garden Pattaya. It symbolizes the beauty and unique cultures of 4 regions of Thailand. And now we are back to 2018 Miss Universe National Costume. Are we ready? Are we ready? All right, the audience seems to be ready, so here we go. Let's continue with National Costume presentation. Please welcome
Please welcome Israel! This gown project, Israel's national image in a more abstract way. It is inspired by one of the most magnificent landmarks in the country, the snow-capped mountain called Hermon. When the snow melts away, butterflies pop up everywhere in many striking colors. ชุดประจำชาติของสาวงามจากอิสราเอลแสดงภาพประเทศของเธอในมุมมองแบบนามธรรมค่ะ ชุดของเธอได้รับแรงบันดาลใจมาจากสถานที่สำคัญอันสวยงามแห่งหนึ่งในอิสราเอล นั่นก็คือภูเขาหิมะเฮอร์มอนค่ะ เมื่อถึงฤดูที่หิมะละลายไป ภูเขาจะถูกปกคลุมด้วยหมู่มวลผีเสื้อหลากสีสันทั่วทุกพื้นที่ของภูเขาแห่งนี้ค่ะ Jamaica! This costume represents something Jamaica is well known for, track and field dominance. As the world knows, the sport has been set on fire by the likes of Usain Bolt and other Jamaicans who have become Olympic legends. ผู้เข้าประกวดจากจัมไมกาค่ะมาในชุดประจำชาติที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากสัญลักษณ์ที่โด่งดังของประเทศจัมไมกา นั่นก็คือความเป็นเลิศด้านกีฬาค่ะ ประเทศของเธอมีนักกีฬาผู้เป็นตำนานโอลิมปิกมากมายและหนึ่งในนั้นคืออูเซนโบลต์ค่ะ Japan She's wearing the Kunoichi costume, which is a female version of a ninja. However, this year Japan will include a small surprise. Watch with wonder as she's prompted to the manga character from the Pretty Guardian, Sailor Moon, which is about a woman, heroine, and projector. สาวงามจากญี่ปุ่นครับมาในชุดนินจาสาวที่เรียกว่าคุโนอิชิสร้างความประหลาดใจให้คุณผู้ชมด้วยการเปลี่ยนชุดของเธอให้กลายเป็นตัวการ์ตูนญี่ปุ่นชื่อดังอย่างเซเลอร์มูนครับซึ่งเป็นตัวแทนของผู้หญิงที่ต่อสู้เพื่อพิทักษ์ความถูกต้อง Kazakhstan. This costume took months to make and is full of symbolism. The gold color depicts the wealth of a country, while the blue personifies friendships and unity. The wings represent the nation's independence and freedom. ชุดประจำชาติของสาวงามจากคาซัคสถานนะคะใช้เวลาหลายเดือนในการผลิตชุดนี้ขึ้นมา สีทองแสดงให้เห็นถึงความมั่งคั่งของประเทศของเธอ ในขณะที่สีน้ำเงินสื่อถึงมิตรภาพและความสามัคคี ส่วนปีกของเธอนั้นแสดงถึงความเป็นอิสรภาพของประเทศค่ะ Kenya Miss Kenya's national costume is inspired by the Umoja village in Kenya. The village, founded in 1990, is an all-female marriage village, which is a sanctuary for homeless survivors of violence against women and young girls running from forced marriage. ชุดประจำชาติของมิสเคนยาครับได้รับแรงบันดาลใจมาจากหมู่บ้านอูโมจาในประเทศของเธอครับหมู่บ้านอูโมจานี้ก่อตั้งขึ้นเมื่อปี 1990 สมาชิกทั้งหมดของหมู่บ้านแห่งนี้คือผู้หญิงที่รอดชีวิตจากการกระทำความรุนแรงต่อสตรีและเด็กสาวที่รอดพ้นจากการถูกบังคับให้แต่งงานโดยไม่เต็มใจครับ Korea This national costume was made with red silk and features handmade printing and drawing with ornamental lace. The ornate headpiece complements the outfit and brings the whole look together. ชุดประจำชาติของสาวงามจากเกาหลีชุดนี้ทำด้วยผ้าไหมสีแดงและเทคนิคการพิมพ์ด้วยมือเครื่องประดับศีรษะอันวิจิตรที่เข้าชุดนี้ส่งเสริมให้สาวงามจากเกาหลีดูสวยงามไร้ที่ติค่ะ Kosovo This national costume represents Kosovan culture and is red and gold just like one of the Kosovo's two national flags. This traditional outfit is close to the one that young women wear when they are getting married. ผู้เข้าประกวดจากโคโซโวครับเธอมาในชุดประจำชาติที่สะท้อนวัฒนธรรมโคโซโวได้เป็นอย่างดี สีแดงและสีทองนั้นเป็นสีจากธงชาติของประเทศโคโซโวครับชุดนี้ได้รับการดัดแปลงมาจากชุดแต่งงานของชาวโคโซโว
Kyrgyzstan. This costume was inspired by the country's history and conveys the essence of folk art in the region. The inside of the dress is made of white American satin, whereas the outside is natural wool. The headdress is also wool and made entirely by hand. ชุดประจำชาติของผู้เข้าประกวดจากคีร์กิสถานได้รับแรงบันดาลใจมาจากประวัติศาสตร์ของประเทศค่ะสะท้อนถึงศิลปะพื้นบ้านของคีร์กิสถานด้านในของชุดทำมาจากผ้าซาตินสีขาวในขณะที่ด้านนอกเป็นขนแกะจากธรรมชาติและเครื่องประดับศีรษะขนแกะของเธอนั้นก็ทำขึ้นจากมือด้วยค่ะLaos! This costume is called the Stream of Generosity and is inspired by Kinnery, a half-human, half-bird spiritual creature in traditional Lao folklore. The costume is a token of appreciation to the love and support Laos has received from those around the world. สาวงามจากประเทศลาวครับเธอมาในชุดที่มีชื่อว่า Stream of Generosity หรือกระแสแห่งความเอื้ออาทรชุดของเธอได้รับแรงบันดาลใจมาจากกินนรีใส่เครื่องมนุษย์ครึ่งนกตามคติชนของชาวลาวครับชุดประจำชาติชุดนี้เป็นสัญลักษณ์ของคำขอบคุณของชาวลาวต่อความรักและการสนับสนุนที่ได้รับจากผู้คนทั่วโลก Lebanon. This national costume represents the strong and powerful Lebanese woman who knows who she is and what she wants. The wings represent the country's emblem, and along with the beads and fabric were handmade. ชุดประจำชาติของเลบานอนสะท้อนถึงความแข็งแกร่งและทรงพลังของผู้หญิงเลบานอนค่ะที่รู้จักตัวตนของเธอเองและรู้ว่าอะไรคือสิ่งที่เธอต้องการปีกที่ประดับด้วยลูกปัดของเธอทำด้วยมือนั้นคือสัญลักษณ์ของประเทศเลบานอน Malaysia. This national costume is inspired by the ancient East Coast fishing civilization of Malaysia. The grain was born as a symbol of courage and strength as they were resourceful and known for their protective spirit. สาวงามจากประเทศมาเลเซียครับมาในชุดประจำชาติที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากอารยธรรมโบราณของชาวประมงในแถบชายฝั่งตะวันออกของมาเลเซียได้รับการยกย่องว่าเป็นสัญลักษณ์แห่งความกล้าหาญและความแข็งแรงครับ Malta. This costume represents the Maltese national flower, known as the Witness Ilbar. This beautiful flower grows predominantly on Maltese cliffs and coastal valleys. The gold drape at the back represents the bright Maltese sun shining on the flowers. ชุดประจำชาติของสาวงามจากมัลตารังสรรค์ขึ้นด้วยแรงบันดาลใจจากดอกไม้ประจำชาติที่มีชื่อว่าวินันเอลบาฮาดอกไม้ที่สวยงามชนิดนี้พบเห็นได้ทั่วไปบริเวณหน้าผาและหุบเขาตามชายฝั่งของมัลตาผ้าคลุมสีทองที่ด้านหลังหมายถึงแสงของพระอาทิตย์ที่สาดส่งลงมากระทบกับดอกไม้ประจำชาตินะคะ Mauritius. This national costume is inspired by the Majoris who perform at the National Parade during her country's annual Independence Day celebration. The accessories include embellished boots and a feathered cap. ชุดประจำชาตินะครับของสาวงามจากมอริเชียสได้รับแรงบันดาลใจมาจากเหล่าทหารหญิงที่ร่วมในกระบวนพาเหรดในเทศกาลเฉลิมฉลองวันประกาศอิสรภาพของประเทศมอริเชียสครับ Mexico. Behold the Jaguar Queen, representing the powerful jaguar god of Mayan culture. This is made in the pre-Hispanic style of the noblewoman of that time. The costume is made of cloth, plastic stones, feathers, and leathers. สาวงามจากเม็กซิโกมาในชุดราชินีเสือจากัวที่ทรงพลังตามคติความเชื่อของชาวมายันชุดนี้ถูกออกแบบในรูปแบบ pre-Hispanic style ของสตรีชั้นสูงในยุคสมัยนั้น
ชุดของเธอทำจากผ้าหินพลาสติกขนนกและหนังค่ะ Mongolia. This costume was inspired by queens from the era of the Mongol Empire, built by Genghis Khan and his family. It took over 300 hours to sew approximately 100,000 small details onto this costume by hand. ผู้เข้าประกวดจากมองโกเลียครับเธอมาในชุดที่ได้รับแรงบันดาลใจจากราชินีจากยุคจักรวรรดิมองโกที่สร้างขึ้นโดยเจงกิสข่านและครอบครัวของเขาชุดประจำชาติของเธอใช้เวลาในการสร้างมากกว่า300ชั่วโมงในการเย็บชิ้นส่วนเล็กๆต่างๆบนชุดด้วยมือทั้งหมดครับ And here comes Myanmar. This national costume represents the Tanaka tree that is native to Myanmar. Powder from the tree's bark is used to make a cosmetic paste that nourishes and calms the skin when applied to a woman's face. สาวงามจากประเทศพม่านะคะมาในชุดประจำชาติที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากธนาคาต้นไม้พื้นถิ่นของประเทศพม่าผงแป้งจากเปลือกของต้นธนาคานี้ถูกนำมาใช้เป็นเครื่องบำรุงผิวอันเป็นเคล็ดลับความงามตามแบบฉบับของสาวชาวพม่ามาจนถึงปัจจุบันค่ะ Namibia. This costume is inspired by Namibia's crown jewel, its rare gem quality diamond. The country is renowned worldwide for its magnificent diamonds that embody the proud spirit of the Namibian people. ชุดประจำชาติจากประเทศนามิเบียชุดนี้นะครับได้รับแรงบันดาลใจมาจากอัญมณีของนามิเบียเพชรและอัญมณีของประเทศของเธอมีชื่อเสียงไปทั่วโลกครับได้รับการยกย่องว่าเป็นเพชรที่น้ำงามจึงเป็นความภาคภูมิใจของชาวนามิเบียNepal. This sarong-like dress with eye-catching embroidery of pearls represents the goddess Avalokitesvara. It's believed the goddess gazes down at the world to help relieve the suffering of others. สาวงามจากประเทศเนปาลมาในชุดตุยงประยุกต์ที่ปักประดับด้วยไข่มุกสวยงามสะดุดตานะคะสื่อถึงเทพีอวโลกิเทสวาราที่ชาวเนปาลเชื่อว่าเธอคอยจ้องมองลงมาบนโลกเพื่อช่วยบรรเทาความทุกข์ยากทรมานของผู้คนค่ะ Netherlands handmade Thai silk was selected as the main material for this dress, enriched with embroidery details in the shape of sea waves and tulips. The papier-mâché headpiece represents a Dutch merchant ship. สาวงามจากประเทศเนเธอร์แลนด์นะครับมาในชุดเดรสผ้าไหมไทยทอมือที่เป็นวัสดุหลักของชุดประจำชาติของเธอครับประดับตกแต่งด้วยงานปักลูกปัดเป็นรูปคลื่นทะเลและดอกทิวลิปเรือสำเภากระดาษที่เป็นเครื่องประดับศีรษะของเธอนั้นนะครับสื่อถึงเรือการค้าของชาวดัชที่เข้ามาทำการค้าขายกับประเทศไทยครับ New Zealand. This costume was inspired by the beautiful New Zealand land. The green represents the untouched landscape and the yellow signifies the national flower, the cowhide. The garment is also inspired by Papa Tuanuku, also known as Mother Earth. ชุดประจำชาติของประเทศนิวซีแลนด์ได้รับแรงบันดาลใจมาจากดินแดนที่สวยงามของประเทศของเธอค่ะสีเขียวหมายถึงภูมิทัศน์ของประเทศสีเหลืองสื่อถึงดอกไม้ประจำชาตินั่นก็คือดอกข้าวไฮค่ะ Nicaragua. This
dress is intricate feminine form is based on the lyrics of the famous poet Ana Gomez. Its beauty and strength together with its roots and other elements represents its literary vision. The doe presents the peace and the hope for her country. สาวงามจากนิคารากัวครับมาในชุดที่ได้แรงบันดาลใจมาจากเนื้อหาในบทกวีอันโด่งดังของแอนนาโกเมสชุดนี้สะท้อนทั้งความสวยงามและความแข็งแรงไปพร้อมกันองค์ประกอบต่างๆของชุดนี้นะครับแสดงถึงความงดงามทางวรรณกรรมของแอนนาโกเมสNigeria. This unique costume features headgear with feathers to represent an eagle, along with an underarm cape. The white, black, and green gown represent green vegetation, peace, and love. มิสไนจีเรียนะคะจะมาพร้อมกับชุดที่มีความเป็นเอกลักษณ์ชุดของเธอมีหมวกขนนกที่สื่อถึงความสง่างามของนกอินทรีสีขาวสีดำและสีเขียวในชุดของเธอสื่อถึงความสมบูรณ์ของพืชผักนานาพันธุ์ความสงบและความรักค่ะ Norway. This costume represents the Sami tribe. This traditional outfit is often worn to both weddings and funerals, but the Sami people typically wore it when they were reindeer herding. The costume's colors, jewelry, and silk was designed by the contestant herself. ชุดประจำชาติของสาวงามจากนอร์เวย์ครับได้รับแรงบันดาลใจมาจากชนเผ่าซามีเครื่องแต่งกายนี้มักจะถูกสวมใส่ทั้งในงานแต่งและงานศพแต่ชาวซามีมักจะสวมใส่ชุดนี้เมื่อมีการเลี้ยงกวางเรนเดียร์สีของชุดเครื่องประดับรวมถึงผ้าที่ใช้ในการตัดเย็บชุดนี้ทั้งหมดเป็นการสร้างสรรค์โดยมิสนอร์เวย์เองแหละครับ Panama represents the Princess Zara, covered in gold, evoking the power of her lineage, and at the same time the pre-Columbian history that surrounds the province of Boclé, the site of important archaeological excavations. The costume is made of more than 3,500 jewels of golden beads. สาวงามจากปานามาสวมใส่ชุดประจำชาติที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากชุดของเจ้าหญิงซาร่าที่เต็มไปด้วยทองแสดงถึงอำนาจของราชวงศ์เทิร์นในยุครีโคลัมเบียนแผ่กระจายไปทั่วเมืองโทโกนะคะซึ่งเป็นสถานที่สำคัญทางโบราณคดีที่มีการขุดพบเครื่องแต่งกายที่ทำจากอัญมณีสีทองกว่า 3,500 ชิ้นค่ะและทั้งหมดนี้คือสาวงามผู้เข้าประกวด Miss Universe 2018 กลุ่มที่ 3 ในชุดประจำชาติค่ะขอเสียงปรบมืออีกสักครั้งหนึ่งนะคะเดี๋ยวเราจะพักกันสักครู่ค่ะแล้วจะกลับมาพบกับสาวงามกลุ่มสุดท้ายนะคะต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ของเราด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นสวนนงนุชพัทยาการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชนบริษัทวุฒิศักดิ์คลินิกอินเตอร์กรุ๊ปจำกัดบริษัท CPO จำกัดมหาชนบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน PPTV การกีฬาแห่งประเทศไทยโรงแรมดุสิตธานี Terminal 21 พัทยาเครื่องดื่มรังนกแท้ Juiceness Air Asia พัทยาเครื่องปรับอากาศ Carrier SF เครือโรงพยาบาลพญาไทและเครือโรงพยาบาลเปาโล Ladies and gentlemen, that was the third group. Coming up next is going to be the last group of the most beautiful lady in the world with 2018 Miss Universe National Costume Presentation. We'll be right back. Stay tuned.
ขอต้อนรับทุกท่านนะคะเข้าสู่บรรยากาศการถ่ายทอด The Miss Universe 2018 ค่ะในรอบชุดประจำชาติกันอีกครั้งนะคะซึ่งในกลุ่มสุดท้ายนี้ค่ะทุกท่านจะได้ไปพบกับ 24 สาวงามที่มาในชุดประจำชาติของพวกเธอกันค่ะ Ladies and gentlemen, welcome back. Up next is the absolute last group who will meet tonight. The last 24 girls in a beautiful national costumes. Are we ready? Are we ready? So help us, please welcome. Paraguay. La Pacho Rosado is a national tree of Paraguay, characterizing its landscape. Its flowers and bark are known for their medicinal properties, and like Paraguayan woman, the tree is known for its beauty. สาวงามจากพารากวัยมาพร้อมกับชุดที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากต้นลาปาโชโอโรซาโดต้นไม้ประจำชาติของปารากวัยดอกและเปลือกของมันสามารถนำมาทำเป็นยาสมุนไพรที่ช่วยบำรุงความงามต้นไม้ชนิดนี้จึงขึ้นชื่ออย่างมากในเรื่องของความสวยงามเช่นเดียวกันกับหญิงสาวปารากวัยค่ะเปรู This contestant is from the jungle region of Peru, so she grew up hearing stories about sirens and spirits that lived in the jungle. She decided to share some of the stories with you via this costume. As legend has it, one of the sirens turned herself into a beautiful woman to captivate small towns by the river with her flawless voice. สาวงามจากเปรูคนนี้ครับเธอมาจากพื้นที่ป่าของเปรูครับเธอจึงเติบโตมากับความเชื่อและเรื่องราวของลึกลับของป่าแห่งนี้ชุดของเธอแสดงถึงเรื่องราวของตำนานของผู้ตนหนึ่งที่ได้แปลงกายเป็นหญิงสาวเลอโฉมที่สะกดเมืองทั้งเมืองเล็กๆริมน้ำแห่งนี้ไว้ได้ด้วยเสียงอันไพเราะของเธอครับ Philippines! This national costume is called Celebrate, Fight, Enrich because it represents the three major groups of islands in the Philippines. The brass headpiece and customized footwear are embroidered with different indigenous textile patterns. สาวงามจากประเทศฟิลิปปินส์ครับมาในชุดที่แสดงถึงการเฉลิมฉลองการต่อสู้และความอิ่มเอมใจครับซึ่งสะท้อนถึงประชากร3กลุ่มหลักของหมู่เกาะฟิลิปปินส์เครื่องประดับศีรษะและรองเท้าถูกทำขึ้นพิเศษและปักตกแต่งแตกต่างกันตามแบบฉบับพื้นเมืองทั้ง3ของประเทศฟิลิปปินส์ครับ Poland This national costume was inspired by Slavic mythology, in particular the figure of the water nymph, Rusalka. According to legend, Rusalka presented as beautiful girls with trailing dresses and a wreath of flowers or herbs on their head. สาวงามจากโปแลนด์มาในชุดราตรีหางปลาพร้อมกับมงกุฎดอกไม้ค่ะชุดประจำชาติของโปแลนด์นี้ได้รับแรงบันดาลใจมาจากตำนานเทวรูปสลาวิกโดยเฉพาะอย่างยิ่งรูปปั้นของเจพีแห่งสายน้ำผู้เลอโฉมนามรูซัลกา Portugal! This costume covered in fishnet represents the city of Setúbal, the most important center of Portugal's fishing industry. The maritime ports keep the city linked to the ocean and water well alive and vibrant. ชุดประจำชาติของสาวงามจากประเทศโปรตุเกสครับ
สื่อถึงความงดงามของเมืองเซจูบาลที่เป็นเมืองศูนย์กลางที่สำคัญที่สุดของอุตสาหกรรมการประมงของประเทศPuerto Rico's national costume represents the winds of Hurricane Maria, featuring metallic finishes and LED lights to show the movement of the wind and the glow of the lighting. The dress represents Puerto Rico's rise up and the pearl of the Caribbean, which represents hope of a new tomorrow. ชุดประจำชาติของผู้เข้าประกวดประเทศโปรตุริโกแสดงถึงพลังของพายุเฮอริเคนมาเรียค่ะชุดของเธอประดับด้วยไฟ LED ที่แสดงถึงความเคลื่อนไหวของลมพายุและแสงจากฟ้าผ่าค่ะ Russia costume was made by a designer from her hometown and represents a woman of nobility สาวงามจากประเทศรัสเซียครับสวมชุดประจำชาติที่เป็นการออกแบบโดยดีไซเนอร์จากเมืองของเธอเองชุดนี้แสดงถึงความสง่างามและความสูงสักของสตรีชั้นสูงครับ Saint Lucia. This costume is called Mythical Love, Helen of the West Indies. Helen defines myth and mystery. She's the world's most beautiful woman, fought over by Spartan king and a Trojan prince. She was the face that launched 1,000 ships. ชุดประจำชาติของเซนต์ลูเซียได้รับแรงบันดาลใจมาจากตำนานรักของเฮเลนหญิงสาวผู้ที่ได้รับการขนานนามว่าเป็นผู้หญิงที่สวยที่สุดในโลกค่ะจนเป็นที่มาของการต่อสู้กันระหว่างกษัตริย์สปาร์ตันและเจ้าชายโทรจันSingapore hosted the historic Drum Kim Summit where the two leaders met to begin denuclearization. This costume shows the role of Singapore as a global broker of peace. ประเทศสิงคโปร์นั้นนะครับเป็นเจ้าภาพในการจัดการประชุมอันเป็นประวัติศาสตร์ระหว่างโดนัลด์ทรัมป์และคิมจองอึนครับทั้งสองผู้นำได้เจรจากันถึงการประนีประนอมข้อพิพาทนิวเคลียร์ชุดประจำชาติของเธอชุดนี้จึงแสดงถึงความสำคัญของประเทศสิงคโปร์ในฐานะผู้ที่มีส่วนร่วมสำคัญในการมอบสันติสุขให้กับชาวโลก Slovak Republic. This costume was made from a traditional Slovak textile called Modaslaj. Today, there are only 2 factories that use this technique and material. And this year, it was recognized as a part of the UNESCO Cultural Heritage. ชุดประจำชาติของประเทศสาธารณรัฐสโลวักชุดนี้นะคะใช้ผ้าทอสโลวักดั้งเดิมที่เรียกว่ามอดเรสไตซึ่งในปัจจุบันมีเพียง2โรงงานเท่านั้นที่ยังคงใช้เทคนิคนี้อยู่ค่ะและในปีนี้ผ้าทอแบบสโลวักดั้งเดิมก็ได้รับการยอมรับให้เป็นมรดกทางวัฒนธรรมโดยยูเนสโก South Africa.South Africa is wearing a costume representing the national bird of South Africa, the blue crane. Over 1,000 bluish gray and black feathers were hand placed on the costume and the headpiece is encrusted with crystals depicting the bee. สาวงามจากประเทศแอฟริกาใต้คนนี้ครับสวมชุดประจำชาติที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากนกบลูเครน
ซึ่งเป็นนกประจำชาติของเธอครับชุดของเธอนี้ประดับด้วยขนนกสีเทาและสีดำมากกว่า 1,000 ชิ้นส่วนเครื่องประดับศีรษะนั้นประดับด้วยคริสตัลเป็นรูปปากของนกบลูเครนSpain. This costume represents an iconic Spanish tail rope. The white color represents purity, and with its flows a river of red carnations, the country's most recognizable flower. She is also carrying a fan to extend the fragrances from her land. สาวงามจากประเทศสเปนมาในชุดประจำชาติสีขาวที่แสดงเห็นถึงความบริสุทธิ์และสีแดงของดอกคาร์เนชั่นเป็นดอกไม้อันเป็นสัญลักษณ์ของประเทศค่ะนอกจากนี้เธอยังถือพัดเพื่อคอยพัดกลิ่นหอมของน้ำหอมจากประเทศของเธอไปสู่ประเทศต่างๆทั่วโลกค่ะThis costume is inspired by a famous Sri Lanka celebration parade, as well as women's empowerment throughout Lankan history. While it shows the beauty of the entire parade, the outfit doubles as a traditional Lankan outfit known as an osari. ชุดประจำชาติของประเทศศรีลังกาครับได้รับแรงบันดาลใจมาจากการเฉลิมฉลองและขบวนพาเหรดของศรีลังกาเพื่อเป็นการแสดงถึงพลังของผู้หญิงในประวัติศาสตร์ของชาวลังกาครับนอกจากความสวยงามของชุดแล้วชุดนี้ยังเป็นเครื่องแต่งกายแบบดั้งเดิมของชาวลังกาที่รู้จักกันในนามว่าโอซารีครับ Sweden. This dress tells a unique story about love and precious long-lasting friendship. The year 2018 has historic cultural significance. It marks 150 years of the eternal friendship signed between the Kingdom of Sweden and Thailand. สาวงามจากประเทศสวีเดนมาในชุดที่บอกเล่าเรื่องราวความรักและมิตรภาพอันยาวนานระหว่างสวีเดนและประเทศไทยค่ะในปี 2018 นี้เป็นการครบรอบ 150 ปีของการลงนามมันเป็นเครื่องหมายแห่งมิตรภาพอันเป็นนิรันดร์ระหว่างราชอาณาจักรสวีเดนกับประเทศไทยค่ะ Switzerland. This look represents both a snowflake and the ice queen. Switzerland is known for its mountains and snow, and peace, equality, and freedom are main elements of this costume. The white body and long train combines the jewelry to complete the look. ชุดประจำชาติของสาวงามจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์ครับแสดงถึงหิมะและราชินีน้ำแข็งภูเขาและหิมะคือภาพจำของประเทศสวิตเซอร์แลนด์สันติภาพและเสรีภาพคือแรงบันดาลใจของชุดนี้ชุดราตรียาวสีขาวและเครื่องประดับอันงดงามทำให้ชุดประจำชาติของเธอนั้นสวยงามและสมบูรณ์แบบ Thailand. This national costume is called Shang, the icon of Siam. Shang is a symbol of Thai tradition and way of life. Shang in Thai means elephant and was the inspiration behind this modern look that incorporates a royal Thai look. สาวงามจากประเทศไทยมาในชุดที่มีชื่อว่าช้าง The Icon of สยามค่ะชุดประจำชาติของเธอได้รับแรงบันดาลใจมาจากช้างอันเป็นสัญลักษณ์ของประเพณีและวิถีชีวิตของคนไทยชุดนี้เป็นชุดที่ผสมผสานความวิจิตรของวัฒนธรรมชั้นสูงของไทยเข้ากับความทันสมัยและเป็นสากลได้อย่างลงตัว Turkey. This
costume represents the women of the Ottoman Empire. The costume weighs 20 pounds and features a special handmade structure that was designed by an old Turkish woman many years ago. It features a very heavy fabric from the Ottoman period. ชุดประจำชาติของผู้เข้าประกวดจากประเทศตุรกีชุดนี้นะครับได้รับแรงบันดาลใจมาจากผู้หญิงในจักรวรรดิออตโตมันชุดของเธอมีน้ำหนักถึง 20 ปอนด์และมีโครงสร้างพิเศษที่ทำด้วยมือครับออกแบบโดยหญิงชราชาวตุรกีเมื่อหลายปีก่อนและชุดนี้ยังมีส่วนประกอบของผ้าที่มีน้ำหนักมากจากยุคออตโตมันครับ Ukraine. This dress is decorated with traditional Ukrainian ornaments. The malva flower has been decorating local houses since ancient times. Red and white were chosen for this look because red symbolizes love and white indicates purity. ชุดประจำชาติจากประเทศยูเครนชุดนี้ค่ะตกแต่งด้วยเครื่องประดับแบบดั้งเดิมของยูเครนดอกมัลวาคือดอกไม้ที่ใช้สำหรับตกแต่งบ้านเรือนในท้องถิ่นตั้งแต่สมัยโบราณค่ะสีแดงเป็นสัญลักษณ์ของความรักสีขาวหมายถึงความบริสุทธิ์ Uruguay. This costume is inspired by Salvador Dali's famous painting, The Meditative Rose, which is comprised of a dress with a halter neckline and embroidered in stones, beads, and sequins. สาวงามจากอุรุกวัยครับสวมใส่ชุดที่ปักตกแต่งด้วยเลื่อมและลูกปัดที่สวยงามชุดประจำชาติชุดนี้นะครับได้แรงบันดาลใจจากภาพวาดอันโด่งดังของซาลวาดอร์ ดาลีที่มีชื่อว่า The Meditative Rose. USA. USA is wearing a costume representing the national flower of the United States, the rose. The rose grows naturally throughout the United States, widely used as a symbol of love, and also happens to be Sarah's middle name. สาวงามจากประเทศสหรัฐอเมริกาสวมใส่ชุดที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากดอกกุหลาบค่ะอันเป็นดอกไม้ประจำชาติของอเมริกากุหลาบสามารถงอกงามได้ตามธรรมชาติในอเมริกาชาวอเมริกาได้ใช้ดอกกุหลาบเป็นตัวแทนของความรักและกุหลาบยังเป็นชื่อกลางของสาวงามจากอเมริกาคนนี้อีกด้วยนะคะซาร่าโรสซัมเมอร์ U.S. Virgin Islands. Like a phoenix rises from the ashes, Queen Mary has risen from this national costume, reimagined in all her glory. The costume is made of gold corset with jewelry embellishments and accessorized with a cape and golden crown. สาวงามจากประเทศ U.S. Virgin Islands นะครับมาในชุดที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากพระนางมารีครับชุดของเธอทำให้นึกถึงภาพนางพระนางมารีได้เป็นอย่างดีด้วยคอเซ็ตสีทองและเครื่องประดับตกแต่งรวมไปถึงมงกุฎสีทองอันงดงามอีกด้วยเลยครับ Venezuela. Venezuela is dressed as Guaixia, the goddess protector of nature, who often takes the form of blue butterfly. This version was created using thousands of crystals in different shapes and colors. สาวงามจากประเทศเวเนซุเอลาสวมชุดประจำชาติที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากเทพีกวาเชียเทพธิดาผู้พิทักษ์แห่งธรรมชาติที่มักจะอยู่ในรูปของผีเสื้อสีฟ้าชุดประจำชาติของเธอประดับประดาด้วยคริสตัลนับพันชนิดที่มีรูปทรงและสีที่แตกต่างกันไปค่ะ Venezuela.
Vietnam. This costume aims to introduce authentic Vietnamese cuisine to the world. Banh mi is a delicacy that includes herbs, pork filling, and raw vegetables. The designers subtly added various colors to this delicious costume. ชุดประจำชาติของประเทศเวียดนามชุดนี้นะครับต้องการที่จะนำเสนออาหารที่โด่งดังของประเทศเวียดนามอย่างบานหมี่ให้ปรากฏสู่สายตาชาวโลกบานหมี่นะครับเป็นอาหารเลิศรสที่ประกอบด้วยสมุนไพรไส้หมูและผักและดีไซเนอร์ได้ทำให้ชุดนี้ทั้งสวยและน่ารับประทานไปพร้อมๆกันเลยครับ Zambia! This national costume is just like the traditional garb worn by the Ngori people of the Eastern Province for a ceremony that takes place during the first harvest of the year. This is the only time women can dress this way to show that they are pure. สาวงามจากประเทศแซมเบียมาในชุดแต่งกายแบบดั้งเดิมของชาวนูโกรีค่ะที่อาศัยอยู่ทางตะวันออกของประเทศชุดนี้เป็นชุดที่สวมใส่กันในงานเฉลิมฉลองการเก็บเกี่ยวครั้งแรกของปีเป็นโอกาสเดียวที่ผู้หญิงสามารถแต่งกายเพื่อแสดงเห็นถึงความบริสุทธิ์ของเธอค่ะท่านแขกผู้มีเกียรติคะทั้งหมดที่รับชมนี้เป็นชุดประจำชาติของผู้เข้าประกวด Miss Universe 2018 ทั้ง 94 คนค่ะ Ladies and gentlemen, another round of applause for all of 2018 Miss Universe contestants and her beautiful national costume. และงานใหญ่ๆและจัดออกมาได้ดีมากขนาดนี้นะครับต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นสวนนงนุชพัทยาครับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชนครับบริษัทวุฒิศักดิ์คลินิกอินเตอร์กรุ๊ปจำกัดบริษัท CPO จำกัดมหาชนบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน PPTV การกีฬาแห่งประเทศไทยโรงแรมดุสิตธานีครับ Terminal 21 พัทยาเครื่องดื่มรังนกแท้ Juiceness Air Asia ภาษายาเครื่องปรับอากาศ Carrier SF เครือโรงพยาบาลพญาไทและเครือโรงพยาบาลเปาโลค่ะสำหรับแฟนๆนะคะที่ไม่อยากจะพลาดการชมการประกวด Miss Universe 2018 นะคะในรอบ Preliminary Competition ในวันที่ 13 ธันวาคมนี้จะจัดอย่างยิ่งใหญ่ค่ะที่ Impact Arena เมืองทองธานีสามารถที่จะซื้อบัตรชมการประกวดได้แล้วนะคะที่ Thai Ticket Major ทุกสาขาหรือที่ worldwideweb.thaiticketmajor.com So for all the fans out there, you do not want to miss Miss Universe 2018 preliminary competition will be held on December 13 at Impact Arena, Muang Thong Thani. You can still get your tickets now at ThaiTicketMajor.com. Ladies and gentlemen, it's been such a beautiful, wonderful night. Thank you so very much to all the fans out there. We'll see you again on the night of 13th of December for Miss Universe 2018 preliminary competition. ทุกคนครับสวัสดีและ good night. สวัสดีค่ะ